ถ้าพูดถึงอารยธรรมที่หายไปแต่ยังหลอนอยู่ใน DNA ของโรมันจนทุกวันนี้พี่ดาว่าอะไรโรมันกรีกหรืออียิปต์ไม่ใช่เลยจ้าอีทรัสกันค่ะอาณาจักรลึกลับก่อนโรมจะเกิดเป็นพวกที่คนโบราณเรียกว่ารัสเซนนาและเขาคือผู้ปั้นโรมตัวจริงแบบเงียบราเซนนาชื่อฟังเหมือนวงร็อกอิตาเลียนเลยนะ แต่จริงดิก่อนโรมจะมีจักรพรรดิอิตาลีเคยเป็นของอีทรัสกันเหรอใช่เลยค่ะย้อนไปก่อนคริสต์ศักราชเกือบ1,000 ปีดินแดนแถบทัสคานีตอนนั้นรุ่งเรืองสุดๆเมืองใหญ่มีครบทั้งกำแพงป้อมปราการวัดศิลปะเต็มไปหมดแต่ที่เด็ดคือพวกเขารวยเหล็กเพราะมีเหมืองใหญ่ในยุคนั้นทำให้กลายเป็นชาติการค้าระดับเมดิเตอร์เรเนียนตะวันตกเลยค่ะโอเครวยเหล็กแปลว่ารวยอาวุธงั้นก็ต้องมีนักรบสุดโหดใช่ไหมถูกต้องนักรบอีทรัสกันนี่แหละคือหัวใจของเรื่องวันนี้เกราะสวยที่สุดในยุคเหล็กแกร่งที่สุดและยังมีสไตล์แฟชั่นไม่เหมือนใครด้วยนะแล้วอาวุธของพวกเขาเป็นยังไงครับอิงจากหลักฐานในสุสานและภาพจิตรกรรมโบราณเขาใช้หมวกเกราะยอดแหลม Crested Helm อันโด่งดังสร้างจากทองสำริดแผ่นนั้นหนา2 ชิ้นประกบกันขึ้นเป็นสันสูงมีรายละเอียดเชิงช่างสุดเนี๊ยบโอ้แบบนี้คงเห็นมาแต่ไกลแน่เลยเหมือนหัวเสาอารยธรรมกับหัวหอกสงครามในเวลาเดียวกัน ถูกเลยค่ะแล้วชนชั้นสูงจะใส่เกราะกล้ามเนื้อ anatomical cuirass ที่หล่อทองสำริดขึ้นรูปกล้ามอกกล้ามท้องชัดเจนเรียกว่าโชว์ซิกแพคโดยไม่ต้องฟิตเนส โลกก็น่าจะใหญ่แน่ใช่ โล่กลมแบบกรีกฮอปลอนสำหรับรบแบบฟาลังซ์แต่ก็มีโล่ไม้รูปไข่สกูตัมซึ่งต่อมาคือต้นแบบโล่โรมันนั่นแหละส่วนอาวุธหลักคือหอกยาวกับดาบสั้นที่พัฒนาเป็นกลาดิอุสภายหลังด้วยนะแล้วเขารบยังไงยืนชนกันเป็นแถวแบบสปาร์ตันหรือเปล่าครับช่วงแรกใช่เลยฟาลังซ์แบบกรีกเต็มรูปแบบแต่พอเจอศัตรูในภูเขาเช่นโรมันกับกอลพวกเขาก็ปรับยุทธวิธีใหม่กลายเป็นกองโจรนักรบเคลื่อนที่ไวเหมาะกับภูมิประเทศขรุขระและรบเร็วมากๆแล้วในทะเลล่ะเห็นบางตำราบอกว่าอีทรัสกันเป็นโจรสลัดใช่ค่ะกรีกกับโรมันเรียกพวกเขาว่าโจรสลัดแห่งไทเรเนียนเพราะมีเรือรบเยอะและชำนาญการรบทางทะเลสุดๆจนทะเลฝั่งนั้นทุกวันนี้อย่างชื่อไทเรเนียนซีตามชื่อเขาเลยอ้าวแต่ก่อนรบต้องบวงสรวงกันก่อนใช่ไหมครับถูกค่ะสังคมอีทรัสการเป็นเทวาธิปไตยคือทุกสงครามต้องผ่านการอนุมัติจากเทพเขามีเทพสงครามชื่อลารันหนุ่มกล้ามโตสวมหมวกเหล็กถือหอกโล่คล้ายอาเรสของกรีกแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเทพอนุมัติล่ะครับมีนักบวชพิเศษเรียกว่าฮารุสปิเซสอ่านลางจากตับสัตว์บูชายันหรือดูการบินของนกทุกอย่างต้องผ่านการตีความสัญญาณจากฟ้าก่อนจะออกรบนี่มันสงครามบวกศาสนาบวกพิธีกรรมในสนามเดียวกันเลยนะครับนั้นใช่ค่ะสำหรับเขาสงครามคือพิธีศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะแล้วหลังตายนี่เขาเชื่อว่ายังไงล่ะครับสุสานอีทรัสกันคือแหล่งข้อมูลทองเลยค่ะยุคแรกๆภาพบนผนังเต็มไปด้วยสีสันงานเลี้ยงดนตรีนักเต้นเขาเชื่อว่าความตายคือการต่อเนื่องของความสุขแต่พออำนาจอีทรัสกันเริ่มเสื่อมภาพพวกนี้กลายเป็นยมโลกมืดเต็มปีศาจและการพิพากษาเหมือนความมั่นใจในชีวิตเปลี่ยนไปตามการเมืองเลยนะครับใช่เลยค่ะจากชาติที่เคยเชื่อว่าตายก็ยังรื่นเริงกลายเป็นชาติที่มองว่าความตายคือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเหมือนโลกหลังความตายสะท้อนจิตใจของยุคเสื่อมพอดีแล้วโรมเอาอะไรจากอีทรัสกันไปบ้างล่ะครับเยอะเลยค่ะสัญลักษณ์ฟาเซสมัดหวายมีขวานตรงกลางคือเครื่องหมายอำนาจรัฐเก้าอี้ผู้พิพากษาคูรูลิสเสื้อคลุมม่วงของขุนนางระบบทหารพลเมืองแนวคิดการวางผังเมืองเป็นกริดทั้งหมดนี้มาจากอีทรัสกันทั้งนั้นแม้แต่กลาดิเอเตอร์ก็ด้วยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะต้นกำเนิดมาจากพิธีศพนักรบของอีทรัสกันค่ะในพิธีจะมีตัวละครชื่อเฟอร์ซูใส่หน้ากากคุมการต่อสู้เพื่อส่งดวงวิญญาณของผู้ตายสู่ปรโลกต่อมาโรมเปลี่ยนให้เป็นโชว์เลือดนั่นแหละจุดเริ่มของเกม Gladiator จากพิธีกรรมสู่ความบันเทิงของมวลชนเปลี่ยนโหดพอสมควร ใช่ค่ะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าชาวอีทรัสกันมีอิทธิพลทางวัฒนธรรมสัญลักษณ์สูงมากจนโรมยืมแทบทุกอย่างไปใช้ทั้งศาสนาศิลปะสถาปัตย์และความคิดเรื่องอำนาจรัฐ
แต่ปริศนาใหญ่สุดคือ ตกลงเขามาจากไหนกันแน่ครับ นี่แหละจุดที่นักประวัติศาสตร์ถกเถียงมาหลายร้อยปี เฮโรโดตุสบอกว่ามาจากลิเดียในโปรกีแต่ดิโอนิซิอุสเถียงว่าเป็นคนพื้นเมืองอิตาลี หลักฐาน DNA ล่าสุดปี 2021 ชี้ว่าเขาเป็นคนอิตาลีแท้ แต่ภาษากลับไม่ใช่ของกลุ่มอินโดยูโรเปียนเลยนะ ฟังเหมือนนิทานวิทยาศาสตร์เลยนะ คนท้องถิ่นแต่พูดภาษาต่างถิ่น ใช่ค่ะ เหมือนอีทรัสการคือสะพานเชื่อมโลกเก่า เชื่อมตะวันออกกับตะวันตกในยุคที่โลกยังไม่รู้จักกัน และนั่นทำให้เขาลึกลับมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วตอนจบของเขาเป็นยังไงครับ โดนบีบจากสองข้าง ใต้ถูกรบด้วยกรีก เหนือถูกรบด้วยพวกกอล สุดท้ายโรมก็เข้าผนวกจนหมดในปี 280 ก่อนคริสตกาล พอถึงยุคจักรวรรดิโรมันปี 27 ก่อนคริสต์อีทรัสการก็หายไปจากแผนที่ แต่ไม่เคยหายไปจากวัฒนธรรมของโรมเลยค่ะ น่าสนใจที่เรารู้เรื่องอีทรัสกันจากสุสานมากกว่าเมือง ใช่ค่ะ สิ่งที่เหลืออยู่คือนครคนตาย เต็มไปด้วยจิตรกรรม เครื่องคราและศิลปะที่บอกได้มากกว่าคำพูด เพราะภาษาของพวกเขายังถอดไม่ได้ทั้งหมด เลยเหมือนคนโบราณที่ยังพูดกับเราอยู่ แต่เราฟังได้แค่ครึ่งเดียว เศร้าหน่อยๆ แต่อีกมุมก็น่าหลงไหลดีนะครับ อารยธรรมที่เหลืองเงา แต่เงานั้นกลับสร้างจักรวรรดิได้ทั้งจักรวาลเลยนะครับ นั่นแหละค่ะอีทรัสกันนักรบจากอดีตที่กลายเป็นครูของโรมโดยไม่ตั้งใจ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ